สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการตัดหน้าม้าตรงสำหรับวิกผมกันนะคะถามว่าแค่ตัดหน้าม้าจริงๆถึงขั้นต้องมีทูตอเรียลกันเลยเหรอคือเรารู้สึกว่าการตัดหน้าม้าตรงๆให้เป็นธรรมชาติเนี่ยถือเป็นหนึ่งในหัวข้อที่ยากที่สุดสำหรับการตัดวิกเลยก็ว่าได้เพราะว่าถ้าตัดฉับๆตรงๆไปเลยเนี่ยวิกมีโอกาสสูงที่จะออกมาพังถ้าไม่หนาก็เป็นก้อนเบี้ยวแล้วเราก็ยังไม่ค่อยเห็นทูตอเรียลไหนที่ลงรายละเอียดจริงจังกับเรื่องนี้ดังนั้นเราก็เลยจะมาแนะนำวิธีที่ไม่ว่าจะตัดยังไงก็ไม่บ้งกันนะคะก่อนอื่นเลยกำหนดความกว้างของหน้าม้าแล้วใช้กิ๊บหนีบเก็บผมส่วนอื่นๆไปก่อนต่อมาเราจะเริ่มแบ่งผมเป็นเลเยอร์บางๆเริ่มจากข้างล่างสุดก่อนเวลาแบ่งให้แบ่งมาจากเลเยอร์แถบเดียวกันส่วนผมที่เหลือก็ใช้กิ๊บเก็บขึ้นไปก่อนวีวิกให้เรียบร้อยเตรียมสำหรับขั้นตอนต่อไปทีนี้เราจะใช้สิ่งที่เรียกว่ามีดซอยค่อยๆซอยผมหน้าม้าออกกันนะคะเริ่มจากกะตำแหน่งความยาวหน้าม้าที่เราอยากจะให้เป็นก่อนแล้วก็เริ่มลงมือซอยตามนั้นได้เลยค่ะจะสั้นไปยาวไปบ้างก็ไม่เป็นไรเพราะยังไงเดี๋ยวเราจะมาจัดการตรงนั้นกันทีหลังค่ะในเลเยอร์แรกอาจจะดูเหมือนหนูแถบไปหน่อยแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะคะจริงๆอันนี้คือปกติค่ะเมื่อเราทำเลเยอร์ที่1เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆปล่อยเลเยอร์ที่2ออกมาซอยเหมือนตามขั้นตอนในเลเยอร์แรกแล้วทำเหมือนกันในเลเยอร์ต่อๆไปจนครบทุกชั้นถ้าดูตามในวิดีโอแล้วจะเห็นว่าเราค่อนข้างแบ่งเลเยอร์ถี่พอสมควรแต่ว่าถ้าเกิดใครค่อนข้างรีบหรือมีเวลาน้อยสัก 4-5 เลเยอร์ก็พอแล้วค่ะในส่วนของเลเยอร์สุดท้ายเราจะยังไม่ใช้มีดซอยออกนะคะให้ปล่อยอย่างนั้นไว้ก่อนพอทำตามขั้นตอนเหล่านี้เสร็จแล้วเราถึงจะใช้กรรไกรมาตัดให้ตรงกันค่ะถ้ายังรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจให้ลองตัดแบบเผื่อยาวไว้ก่อนหลังจากนั้นก็ค่อยๆเก็บไล่ขึ้นไปตามความยาวที่ต้องการค่ะหลังจากตัดออกมาเสร็จแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากได้หน้าม้าที่บางลงมากว่านี้หน่อยเลยย้อนกลับไปเลเยอร์แรกๆเพื่อทำการซอยเพิ่มค่ะหากรู้สึกว่าหน้าไม้ยังแข็งๆอยู่ให้ตั้งกรรไกรขึ้นตั้งฉากแล้วทริมออกเหมือนในวิดีโอค่ะเท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยค่ะเมื่อทำการเสร็จแล้วก็จะได้ออกมาประมาณนี้ค่ะถ้าชอบคอนเทนต์ประมาณนี้ยังไงช่วยกดไลค์กด Subscribe ไปด้วยนะคะจะได้เป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อๆไปค่ะหรือถ้าอยากรู้อะไรอีกเกี่ยวกับการเซตวิกแล้วก็สามารถคอมเมนต์ไปที่ด้านล่างได้เลยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ